รายการฟินปากจะพาคุณไปรู้จักกับการทำเค้กใบไม้ช็อกโกแลตที่แสนง่ายโดยใช้เพียงส่วนผสมเค้กน้ำมันพืชนมดาร์กช็อกโกแลตและวิปครีมรออะไรกันอีกล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับของหวานของคุณไปกับฟินปากด้วยการผสมรสชาติของกาแฟไปในขนมหวานแบบเดิมๆมาลิ้มลองรสชาติของกาแฟในรูปแบบใหม่ๆไปกับ4ไอเดียการทำขนมหวานรสกาแฟไม่ว่าจะเป็นบราวนี่กาแฟคัสตาร์ดกาแฟเยลลี่กาแฟและแพนเค้กกาแฟงั้นเรามาลองเริ่มรังสรรค์รสชาติใหม่ๆและยากที่จะต้านทานนี้กันเถอะ
รายการฟินปากขอเสนอเค้กโอเปร่าขนมคลาสสิกของประเทศฝรั่งเศสที่ใช้ส่วนผสมที่โปรดปรานมากที่สุดนั่นก็คือช็อกโกแลตและกาแฟนั่นเองการทำขนมชิ้นนี้อาจถูกมองว่าเป็นเรื่องยุ่งยากแต่เราได้ปรับกระบวนการทำเหล่านั้นจนกลายเป็นขั้นตอนง่ายๆที่ช่วยให้คุณสามารถทำขนมสุดหรูนี้ได้ด้วยตัวเองเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า